คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณมากค่ะที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้นะคะขอบคุณค่ะบายเจอกันใหม่ใน